คือหนูอ่ะมาที่ใช่ไหมคะแล้วเห็นสาวๆแล้วคือมันเขินไงหนูว่าหนูถ่ายไม่ได้อ่ะนั่งกลางเลยเหรอนั่งในใจก็ได้นั่งในใจก็ได้เขินสาวๆเพราะพี่เคยชอบสาวๆหรือเปล่าไอเราก็ทำการบ้านมาแต่เหงื่อแตกแล้วเหงื่อแตกเหงื่อแตกยังจำเป็นอยู่ Oh Daisy, that Daisy, Daisy, that Daisy, Daisy. Baby, baby, that baby, baby. 1, 2, 3, I feel count 2, 3. Daisy, Daisy, Daisy of your heart. Sweet darling baby, come over here. Don't Daisy in your heart. I make it bloom. เธอคิดถึงแต่ฉัน yeah ไม่ว่าจะไปที่ใด yeah You're falling for me all my days You can breathe waiting for our day ก็ฉันฉันจะโชว์ให้เธอดูก็เธอฉันจะให้เป็นมัดบูให้เธอคิดถึงแค่ฉันมาละนิดหน่อยเพราะฉันคือรางวัลเธอไม่ต้องคิดไกล And just like Snow White you'll plenty up but no in the end จะให้เธอมามอบตัวกับฉันดีๆ You're falling from me They sayเป็นของเธอนะ baby They say please Be a butterfly next to me They say ฉันเป็นของเธอนะ baby Do like Antina baby please Keep giving me attention Daisy Daisy of your heart ในคืนที่เรามีกันท่ามกลางแสงจันทร์ในสวนของ Daisy We'll start our dance เพราะรักเป็นของเราและดาวจะลอยเต็มฟ้า In your arms I know who you are Daisy เป็นของเธอนะ baby Daisy please Be a butterfly next to me Daisy ฉันเป็นของเธอนะ baby Don't like Antina baby pleaseโอเอสเปเชียลสวัสดีค่ะและนี่เราก็อยู่กันที่ MGI Hall นะคะเราก็อยู่กับ7สาวคือจะบอกว่าตอนนี้คือตื่นเต้นมากๆเลยค่ะงั้นให้สาวๆแนะนำตัวได้ไหมคะสวัสดีค่ะวิอาโอเดซี่จินนี่โอเดซี่ค่ะจานิสโอเดซี่ค่ะชูก้าโอเดซี่ค่ะพี่ใหญ่นะคะสเตฟานีโอเดซี่ค่ะสวัสดีค่ะนาซาโอเดซี่ค่ะเอมมาโอเดซี่ค่ะโอลิฟโอเดซี่ค่ะตอนนี้คือตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าอยู่กับวงสาวๆที่แบบสวยน่ารักมากทำไมถึงชื่อวงโอเดซี่ใช่ไหมคะจริงๆมันเป็นการรวมของคำอะค่ะระหว่างคำว่าโอเดซี่กับเดซี่ดอกเดซี่อะค่ะใช่เป็น2ความหมายใช่โอเดซี่ก็จะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับการเดินทางใช่ไหมคะก็เปรียบเสมือนการเดินทางของพวกเราทั้ง7คนกว่าจะมาเป็นโอเดซี่ในวันนี้แล้วก็นอกเหนือจากการเดินทางของพวกเราแล้วก็คืออยากจะให้ทุกคนแบบว่าเดินทางไปกับพวกเราด้วยค่ะจะบอกว่าทุกคนนะคะมีความสวยความน่ารักที่ไม่เหมือนกันเลยทีนี้อยากรู้ว่ามีการไปเก็บตัวที่เกาหลีด้วยใช่ไหมคะกี่วันคะ40 วันเป็นยังไงบ้างคะเล่าบรรยากาศหรือเล่าแบบความรู้สึกให้ฟังได้ไหมคะเผื่อแบบเป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากรีวิวเขาพูดไว้แล้วก็เบื้องหลังที่อันซีน ไม่ต้องถามก่อนว่าเบื้องหลังอันซีนเนี่ยอันไหนได้บ้าง มันก็มีเลเวลอยู่ ไม่ข้างหลังกล้องกุมมือแล้วนะนู่นนะ ที่แบบไม่เคยเล่าที่ไหนเลยไหมคะอยากเห็นแบบความสเปเชียลความแบบพิเศษของคลิปนี้เอาแบบให้ที่แบบไม่มีใครรู้เลยให้แชร์ประสบการณ์สำหรับคนที่เตรียมตัวอยากที่จะแบบไปแล้วเป็นเทรนนีก่อนดีกว่า ชี้ช่องทางลักลอบปะ คือตอนแรกพวกเราก็เริ่มมาจากที่พวกเราเขาเรียกว่าอะไรคัดเลือกวงนี้มาค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่เขาก็ให้เตรียมตัวแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีบินไปฝึกที่เกาหลีแล้วก็มีตารางซ้อมค่ะเป็นช่วงเช้าเรียนร้องเพลงแล้วก็ช่วงเย็นถึงดึกเนี่ยจะเป็นเรียนเต้นค่ะหนักไหมคะค่อนข้างหนักเลยค่ะเหมือนเราสตาร์ทตี 4ของไทยอะค่ะก็คือ6 โมงเช้าของเกาหลีออกกำลังกายก่อนเลยตื่นมาก็คือจิม
ใช่เข้าจิม เพราะว่าหุ่นดีกันทุกคนเลยอ๋ออย่างนี้นี่เอง ตอนนั้นใช่ค่ะ ตอนนั้นใช่ ใช่ช่วงแรกก็ค่อนข้างที่จะเคร่งเนาะกดแบบซ้อมพอกลับมาก็ต้องรีบนอนเลยเพราะว่าถ้าตอนเช้าถ้าเรานอนดึกมันก็จะไม่ไหวค่ะเพราะว่าพวกเรามีเวลาจำกัดแค่ประมาณ40 วันต้องทำให้ผลงานออกมาเขาเรียกว่ามีบาลานซ์วงให้เท่ากันได้มากที่สุด เพราะว่าทุกคนไม่ได้เริ่มมาจากแบบเป็นเทรนนีมาก่อนคืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าพวกเราแบบเป็นนางงามมาก่อนใช่ค่ะก็พื้นฐานก็ต้องมาปรับเปลี่ยนกัน ส่วนเรื่องอันซีนก็ถามพี่ที่เขาชอบออกไปดื้อเอ้ย ใครไม่เคยนะคะ อันนี้หนูไม่เคยจริง มีใครเคยไปเกาหลีครั้งแรกไหมคะ อุ้ยเกาหลีครั้งแรก อ๋อครั้งแรกเลยเหรอคะโอ้เป็นยังไงบ้างคะไปเกาหลีครั้งแรกกับการไปเกาหลี40 วันรู้สึกยังไงบ้าง สนุกดีค่ะ ก็ถ้าให้เล่าเรื่องที่ พูดได้ไหมเนี่ยแล้วเรื่องอันซีนเนาะ เราก็จะอยู่ในย่านของฮงแดฮงแดก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นย่านท่องเที่ยว ก็ชวนกันทุกคืนค่ะ กลับมากระเป๋าเกินนะคะ แบกเสื้อผ้ากลับ เสื้อผ้าสวยใช่ไหมคะ ใช่ฮงแดทุกวัน หลายคนอาจจะแบบว่าอันซีนยังไงไปเกาหลีก็เที่ยวปะแต่คือพวกเราอ่ะอย่างที่บอกคือพวกเราไปในนามของฝึกห้ามเที่ยวห้ามออกไปไหนต้องเข้าค่ายไหมคะ ใช่แล้วเวลาทุกอย่างเป๊ะมากค่ะ ตื่นเข้ายิมแล้วก็ร้องเพลงเท่านี้กินเท่านี้กี่นาทีเต้นกี่นาทีคือแบบ เวลาของ เป๊ะ เรา เป๊ะเป๊ะ 6 เป๊ะ โม ทุ ง กอย่าง เช้าจนถึง3 ทุ่ม ทุกวันก็คือเป็น practice หมดเลย มันจะเหมือนแบบว่าในเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีนะคะที่แต่ละวันต้องกินอะไรบ้างที่ควบคุม ใช่ค่ะ จริงเหรอคะสลัดหมูไก่สลัด คนที่ลิสต์เมนูอาหารให้คือ AR เลยค่ะ ว้าวคือหนูเคยเห็นแบบว่าแบบโอเควงตัวกรุ๊ปเกาหลีจะต้องกินอาหารแต่ละวันคือเขาจำกัดแบบน้อยมากๆเลยนะคะ ใช่ ขนมคือแบบของหวาน มันไม่ได้กินเลยมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเราออกไปละลา ด้วยความที่ จะไม่ออกไปได้ยังไง เปิดกล่องมามีแต่ผัก ด้วยความที่เราเป็นคนไทยอะเนาะกินแซ่บพอไปเจออาหารแบบว่าไม่ค่อยมีรสชาติก็จะนุ่นเลยค่ะ แต่คือพวกเราอ่ะ เปิดกระเป๋าเขานี่จะมี1เลยกิมจิไม่ใช่น้อยๆนะคะ1 กิโล 1 กิโลเหรอคะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะมาม่ามีลังนึง คือรสชาติมันจะแบบแอบจืดใช่ไหมอาหารคลีนอะไรเงี้ยเราโอลิฟ ไม่โดนเส้นเราอ่ะ ไม่โดนเส้นก็เลยแบบซื้อเครื่องปรุงหวานซื้อเครื่องปรุงทั้งหมดเลย พี่อ้อยอาจจะคิดไม่ออกว่าคือทุกคนอาจจะมีรูมเมท2 แต่ทุกห้องก็จะเหมือนห้องพักปกติ แต่ห้องเนี้ยเขาเปิดไปจะคล้ายๆเหมือนห้องครัวเปิดไปปุ๊บกลิ่นวันนี้มันเหมือนจะมีกิมจิหรือหมูผัดอะไรป่ะเจ๊เปิดมาอ๋อก็เป็นโลอ่ะกิมจิเป็นโล ถ้าเกิดว่าเจอคนแบบนี้ก็คืออยากเป็นรูมเมทด้วยค่ะว่าชอบกินเหมือนกัน เข้าห้องนู้นไปไม่อดตายแน่นอนอ่ะจริง ถูก แต่ก็จะพากันกินนะสิคะมันจะตัวบวมอะค่ะโซเดียม แล้วเขามีรู้ไหมคะหรือเขารู้เขาก็แบบไม่เป็นไรปล่อยๆไปแบบแอบได้ รู้หรือเปล่าคะ รู้ความจริงวันนี้คะ พี่ทีมรู้หรือเปล่าคะว่าหนูมีกิมจิอยู่ในห้อง ว่าแอบออก ๆ มันมีวันหนึ่งจำได้ไหมที่เรา ไม่แต่ว่ามีอีกวันหนึ่ง มี ที่ วันห เห นึ่ มื ง อน ที่เราจะไป ใช่ที่เหมือนเราออกกันมาแล้วแล้วทีนี้ปุ๊บเหมือนพี่อาก็ไปเคาะห้องว่าแบบจะให้ออกมาเอาข้าวค่ะ แล้วพวกหนูอะคืออยู่ด้านนอกแล้วพี่อาก็โทรตามเฮ้ยมาเปิดประตูห้องให้หน่อย แล้วทุกคนก็แบบเฮ้ยทำยังไงก็เลยแบบไม่อ่านก่อนค่ะ แล้วบอกว่านอนแล้วแล้วก็พิรุธมากนอนแล้วแล้วก็ทีนี้ชั่วโมงหนึ่งถัดมาพอขึ้นห้องเสร็จก็อุ้ยหนูเผลอหลับไปพี่เดี๋ยวหนูออกไปเอานะ ไม่แล้วมีให้เราส่งรูปไปอ่ะ แล้วหนูก็ส่งมือชูเลข 4 กับเอมม่าไปอ่ะ หลายเรื่องหลายราวมาก ได้มีโอกาสกลับมาที่ไทยค่ะเดบิวต์แรกเลยก็คือเพลงอะไรคะ เพลงคำศัพท์ก็คือจริงๆเพลงนี้มันจะออกแนวแบบว่าสไตล์เท่ๆหน่อย มีความตัวแม่นิดนึงจะดูโตกว่าเพลงที่ 2 ของเรานิดนึง ร้องให้ฟังแบบร้องสดสักท่อนนึงได้ไหมคะท่อนเดียวพอ หมดเวลาเธอแล้วเบบีนาฬิกาเริ่มเดินถอยหลัง ฉันให้เธอทั้งใจแต่มันก็แค่นั้นน้องเธอคงไม่เหลือโอกาส Your time's up สุดยอดมากจริงๆค่ะ คือแบบฟังเสียงเขาแบบเพราะจริงๆ คือแบบพลังเสียงคือแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าเกิดมาเป็นพรสวรรค์เลย คือเมื่อกี้แอบมีเสมหะด้วยตลอด ว่าแล้วหยุดไปทำไมกัน
ดึงลงมาก่อนดึงลงมาก่อน แล้วเพลงที่2นะคะ เพลงที่ 2 ก็คือชื่อเพลงโอเดซี่ค่ะ มาเป็นเพลงที่สดใสมากขึ้น ใช่ มันจะไม่เหมือนเพลงทำซับที่แบบว่าโดนทำมาก่อนที่เราจะไปถึงแล้วใช่ อ๋อใช่คือหนูลืมไปแล้วว่าพวกเขาเป็นมิสแกรนด์กัน เพราะว่าเขาแบบเหมือนแบบเกิร์ลกรุ๊ปที่มาจากเกาหลีเลยอะค่ะ บินมาเลยอะงั้นให้แนะนำตัวเป็นมิสแกรนด์ได้ไหมคะสอนแนะนำตัวได้ไหมคะต้องแบบไหนไม่ใช่คือขอสวิตช์แป๊บหนึ่งค่ะ ตอนนี้เป็นทีป๊อปอยู่ เป็นนางงามไป สวัสดีค่ะจีนี่เจนนิเฟอร์นับประพัฒน์รุ่งมิสแกรนด์สกลนครเด้อค่ะเด้อจันเจ้าปิยะระดาวายุเวศมิสแกรนด์เพชรเจด อรไทยพังจันทร์มิสแกรนด์มหาสารคาม คือเขาแอบขำเพื่อนตลอดเลยอะเขาขำอะไรอะ เหมือนพอทุกคนแนะนำตัว มันก็ขำกันเลย ไม่ได้ มันก็จะมีแบบ คือตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำก็ต้องทำว่า มันสู้ไง โอเค นัทวิการพฤกษ์อมรกุลมิสแกรนด์ระนองจ้า ทันวสาคชุนรามมิสแกรนด์พะเยาเอาโว้ยแค่นี้จำได้เอาโว้ยไม่ใช่แบบนี้นะเป็นยังไงนะคะพะเยาเอาโว้ยไม่ใช่หรอโอเคอันนี้ที่ถูกต้องเนาะเอมมามาร์ตินีมิสแกรนด์สาตูนจะตัดตัวด้วยนะ ตัวแรไอเทมอยู่ตรงนี้ โอลิฟสัสิชาดวงเกตมิสแกรนด์นครพนม เหลือเพลงหนึ่งไหมคะ คนสุดท้ายเขาร่วม มีคนอ่ะให้ชวนไปประกวดเยอะมากเลยแต่คือตัวเขาอะรู้สึกว่าแบบมันไม่มั่นใจอะสอนได้ไหมคะมันต้องแบบยังไงมันต้องแบบอินเนอร์ยังไง ตั้งก่อน เก็บมือถ้าเธอแอนฉันก็คือมือการวางมือมันต้องแบบสวยๆอ่ะกรีนนิดมาแล้วกล้องมาค่ะพร้อมจะได้จบจากนี้ไปพรชนกธีรวรรณมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครตอนนี้ค่ะอยากรู้จักทุกคนเพิ่มขึ้นวีรกรรมหรือว่าแบบความทรงจำในวัยเด็กได้ไหมคะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความทรงจำในวัยเด็กที่ไม่ลืมเลยมีเรื่องอะไรบ้างคะเอาเรื่องที่แบบพีคๆสักเรื่องหนึ่งก็ได้ค่ะ เรื่องพีคมีเยอะมาก แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่จำไม่ลืมเลยแล้วก็มีแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่เคยมีอีกเลยก็คือการได้เป็นนักเรียนเรียนดีตลอดปีของโรงเรียน ตอนป .5 ใช่หลังจากตอนป .5 คือเรียนเก่งที่สุดในโรงเรียนจากที่สอบได้ที่สุดท้ายมาตลอด ตอนป .5 ก็คือได้ที่1ของโรงเรียนก็คือเป็นความทรงจำที่จำแล้วก็ไม่ลืมแล้วก็คือไม่เคยได้อีกเลย คิดถึงความหลัง มีแบบว่าคำแนะนำยังไงให้กับคนที่เรียนไม่เก่งไหม คือตอนนั้นหนูก็เรียนไม่เก่งนี่แหละ ก็คือจะเป็นการแบบว่าติดสินบนครู ก็คือบ้านก็ด้วยอะไรมีที่บ้านก็ทำธุรกิจขายเนื้อวัวก็เอาเนื้อวัวไปฝากครูอยู่นี่คนเขาชื่ออะไรแล้วเนี่ยได้แม่ดีเด่นด้วย การลงทุนที่คุ้มค่า ของหนูน่าจะเป็นคือตอนช่วงเด็กๆโตมากับพี่ชายคือพี่ชายเลี้ยงมา แล้วทีนี้เหมือนด้วยความที่พ่อเป็นฝรั่งเขาก็จะปล่อยฟีลแบบอยากทำอะไรทำเลยอยากทำอะไรทำเลยอิตาลีค่ะใช่แล้วคุณพ่อก็เป็นฟีลอยากทำอะไรก็ทำเลยแล้ววันนั้นเหมือนพี่ชายจะออกไปด้านนอกกับเพื่อนแล้วพี่ชายก็ปล่อยให้น้องสาวที่อายุ4 ขวบ 4 ขวบค่ะปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียวเพราะว่าคุณพ่อออกไปทำงานแล้วพี่ชายก็จัดแจงทุกอย่างไปแล้วนมอยู่ตรงนี้นะอันนี้อยู่ตรงนี้นะใดๆแล้วพี่ชายก็บอกว่า
เดี๋ยวพี่กลับมาอยู่ไปก่อนหิวนมก็เวฟนมกินเองนะอะไรเงี้ย4 ขวบย้ำว่า4 ขวบนะคะตอนนั้นแล้วก็คือด้วยความที่เป็นเด็กเนาะเราก็ไม่รู้ไงเวฟต้องอะไรยังไงบ้างก็เอาขวดนมอะค่ะขวดนมพลาสติกเข้าไปเวฟในไมโครเวฟแล้วไมโครเวฟระเบิดที่หมายถึงระเบิดใส่หน้าระเบิดใส่หน้าจริงๆแล้วแบบคือพอระเบิดใส่หน้าเราก็แบบไม่รู้จะทำไงต่อก็ร้องไห้แล้วคือเหมือนคุณพ่อก็กลับมาพอดีแล้วสภาพที่คุณพ่อเห็นตอนนั้นนะมันคือเด็กคนหนึ่งที่แบบนมเต็มหน้าเพราะว่าไมโครเวฟระเบิดแล้วทุกอย่างก็คือดำไปหมดเลยแล้วหลังจากนั้นคุณพ่อก็กักบริเวณพี่กักแบบไม่ได้กักบริเวณหนูค่ะเพราะว่าโดนระเบิดใส่หน้าก็ยังดีที่หน้าก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ทำไมเราไม่เดินมากเราจะไม่เดินอย่างนี้ระเบิดแล้วหน้าอย่างนี้หรือเป็นเพราะเอ็มมาอาบนมหรือเปล่าอาบน้ำนมแต่เด็กอาจจะใช่ค่ะเคล็ดลับลองทำดูรายการต้องมีแบบว่าดอกจัน disclaimer นะรายการนี้พูดไปเรื่อยนะตอนเนี้ยคือเมื่อก่อนคุณพ่อเป็นเหมือนคุณพ่อเป็นข้าราชการใช่ไหมเขาจะห่วงลูกสาวเขาจะไม่อยากให้ลูกสาวเล่นกับเด็กผู้ชายแต่คราวเนี้ยในสนามเด็กเล่นที่หมู่บ้านอ่ะมีแต่เด็กผู้ชายแล้วเราก็ชอบเล่นกับเพื่อนเราชอบแบบไปปีนต้นไม้กับเพื่อนอย่างงี้ใช่ปะตอนที่พ่อไม่อยู่ปิดเทอมนี่ก็เลยแม่กับยายอยู่ข้างล่างออกไปนอกบ้านยังไงดีจะออกจากบ้านยังไงดีก็เลยไม่รู้จะทำไงมันจะมีประตูที่ปิดตายไว้ปิดล็อกกลอนไว้อ่ะดูโคนันมามันสะเดาะได้เอากิฟต์นี่นะคะใครที่บอกว่าการ์ตูนทำมาเพื่อเด็กอายุเท่าไหร่เนี่ยตอนนั้นอะตอนนั้นประมาณป.4 แล้ว3 ป.4 แล้วก็แสบอยู่ก็ไม่ได้ต่อต้านเลยเอากิฟต์มาแบบเหมือนมันประตูมันมีฝั่งเดียวอะแต่อีกฝั่งเนี้ยมันไม่มีอีลูกบิดมันจะเห็นอีกลไกข้างในใช่ปะก็เลยเอากิฟต์มาแล้วก็ลองกับแตะแงะดูลองแงะเปิดได้ก็เลยเปิดออกชั้น2บ้านแล้วคราวนี้มันจะมีต้นไม้ที่มันขึ้นมาถึงชั้น2ไม่ได้เป็นแค่คนนั้นเป็นลิงก็คือปีนจากระเบียงอะไปที่ต้นไม้แล้วก็ปีนลงมาจากต้นไม้แล้วก็เลยปีนไปแล้วก็ต้องไปปีนรั้วหน้าบ้านอีกทีปีนรั้วหน้าบ้านลงไปคราวนี้เริ่มสงสัยแล้วว่าพ่อพี่เป็นทาซานอันนี้คือที่ไม่ลืมเลยนะคือตอนแย่เท้าปีนลงมาจากรั้วหน้าบ้านอ่ะมันมีต้นโป๊ยเซียนเต็มเลยหน้าบ้านเราเหยียบพลาดเหยียบทับต้นโป๊ยเซียนเข้าไปแล้วเข็มไอ้หนามมันอ่ะแล้วทำยังไงเจ็บดิเพราะอะไรอะแล้วประสบการณ์หลอนๆที่เคยเจอแล้วคะแบบล่าสุดเลยค่ะเมื่อเช้าเจอตัวเองในกระจกเจอตัวเองในกระจกคือเนี่ยเราก็โตมาก็จะพูดแหละว่าตื่นมาเห็นตัวเองในกระจกโอ้โหพี่หนังเนี่ยต้องเตรียมทั้ง2-3 บุ๊กเขารู้กันจริงมีเซนไหมคะมีใครมีเซนมีนี่แหละคือสารจะเล่าให้ฟังช่วงนั้นประมาณม.2 ทุกคนเป็นเรื่องที่ถ้าเล่าในวงทุกครั้งเพื่อนจะขนลุกเอาเป็นแบบคือวันนั้นอ่ะมันเหมือนเป็นวันโกนก็คือวันก่อนวันพระใช่ไหมคะคือมีพี่สาวคนหนึ่งนอนห้องเดียวกันใช่แต่จังหวะนั้นคือเป็นคนกลัวอยู่แล้วด้วยค่ะก็เลยปลุกพี่สาวว่าพาไปเข้าน้ำหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนห้องที่ข้าวนอนอ่ะมันจะผ่านห้องรับแขกซึ่งตัวห้องรับแขกมันจะเป็นโซฟายาวๆอยู่ใช่ข้าวก็เดินไปแต่สลือแต่รู้สึกว่าเหมือนต้องหันไปมองก็เลยหันไปมองก็เห็นมันมีแบบคนนอนอยู่บนโซฟาใช่แต่โซฟาทุกคนคิดภาพออกว่าโซฟารับแขกมันยาวมากซึ่งแบบต้องคนสัก200 เมตรอ่ะสัก200 เมตรอ่ะสัก200 เมตรอ่ะไม่2 เมตรโอ้โหบ้านอยู่ไหนเนี่ย200 เมตรหรือเปล่าอยากจะเล่าเรื่องหลอนจะสมาธิสั้นแล้วก็หรือแม่หรือเปล่าไม่น่าจะใช่แม่ก็ต้องนอนอยู่ในห้องนี้เลยไม่เป็นไรไปฉี่ก่อนพอฉี่เสร็จเดินกลับมามองกลับไปอีกคือจังหวะนั้นอ่ะมันไม่ใช่นอนแล้วแต่เป็นยืนแต่ภาพที่เข้าเห็นอ่ะคือเป็นเหมือนคนใส่ชฎาใส่ชุดนางชฎาใช่แล้วตัวชฎาชิดกับเพดานบ้านเลยแล้วเขายืนแบบตั้งวงใช่แต่ว่าหน้าที่หันออกมาคือหันมาทางนี้แต่ด้วยความที่ไฟมันไฟจากข้างนอกมันสาดเข้ามาก็จะเห็นเงาดำๆแต่ว่าแบบเราเห็นว่าแบบหน้าเขาอ่ะมองตาแบบมองแบบจริงจังมากอ่ะจังหวะนั้นคือแบบหรือว่าจังหวะคือแบบแต่คือมันเป็นชุดชฎาแบบเก่าๆอ่ะทุกคนที่
ที่เป็นชุดเต็มเครื่องอ่ะทุกคนน่าจะคิดภาพ วิ อ นา อก ทีนั้นเขาวิ่งแล้ว จังหวะแบบวินั้นคือแบบเนี่ย แบบวันนี้เหรอวะอะไรเงี้ยก็คือเข้าไปนอน แล้วก็คิดกับตัวเองว่าหรอแล้วก็ผมตาจะหลับมันก็ไม่หลับแล้วจังหวะที่แบบลืมตาขึ้นมาว่าจะขึ้นมาคุยกับตัวเองว่าสิ่งที่เราเห็นคืออะไร ก็เห็นเป็นแบบหน้าคนแก่แบบเข้ามาใกล้ๆอ่ะปึ้งเข้ามาแล้วเขาก็คือทุกคนอาจคิดว่าเวอร์เหมือนในหนังแต่จังหวะนั้นปึ้งเข้าหลับไปเลยแบบตายแล้วหลับแบบปึ้ง ไม่เอาแล้ว แล้วหลับไปเลยอ่ะแล้วเช้าวันต่อมาก็เลยเล่าให้แม่ฟังแล้วเหมือนคุณย่าค่ะเขาอยู่บ้านข้างๆเหมือนเมื่อคืนคุณย่าเขาก็ออกมาดูนอกบ้านนี่แหละแล้วเหมือนเขามองมาทางบ้านเราเขาบอกว่าเห็นเหมือนเป็นคนใส่ชุดขาวเดินอ้อมบ้านเลยคืนนั้นที่เจอ สเตปเนี่ยน่าจะเจอเยอะ ใช่ สุด พี่เต้น่าจะเจอเยอะ คือจะพูดยังไงจะบอกว่าเป็นคนมีเซนส์ก็ไม่เชิงปกติคนมีเซนส์เขาจะเห็นตลอดเวลาใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนของเต้เองอ่ะจะไม่ได้เห็นตลอดเวลาจะเห็นต่อเมื่อเขาอยากให้เห็นหรือเวลาอยู่กับแม่ ก็คือเหมือนที่บ้านแม่เราก็เป็นสายมูใช่ไหมคะก็จะแบบว่าทำบุญบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกที่เจอก็เจอตอนอยู่กับแม่เหมือนกันช่วงครั้งแรกที่เจอจะเป็นช่วงสึนามิแต่ว่าอันที่จะเล่าเนี่ยมันจะมีความแบบว่าลิงก์กับของต่างชาตินิดนึงมีใครรู้จัก Doppelganger ปะรู้จัก Doppelganger มันก็คือการที่แบบว่าเราเห็นตัวเองอีกคนหนึ่ง มันเหมือนเป็นผีที่เป็นตัวเรา ใช่ คนนึงคือถ้าเกิดว่า คนลุก มันเป็นเราได้อ่ะตัวเราเองนั่นแหละจะหายไป ใช่ค่ะใช่ถ้าเป็นอิสลามก็จะเป็นยินใช่แต่ว่าเหมือนที่ฉันเห็นนะก็คือบอกว่าเหมือนตอนนั้นอะเป็นคือตอนเด็กๆก็จะไปแบบว่าวงดนตรีลูกทุ่งใช่ไหมคะก็จะมีแบบเดินสายร้องเพลงตามต่างจังหวัดแล้วที่เราไปร้องตอนนั้นอะมันคือจังหวัดสุราษฎร์แล้วที่พักอะมันคือโรงเรียนตึกที่เขาให้เราไปพักมันเป็นโรงเรียนมันเป็นตึกที่เพิ่งจะสร้างเสร็จตอนช่วงปิดเทอมเลยแล้วหลังตึกนั้นอะมันเป็นวัดคือทั้งโรงเรียนทั้งวัดเริ่ม ใช่แล้วชั้นที่ขึ้นไปนอนอ่ะคือเขาก็จะเป็นวงดนตรีใหญ่ๆใช่ไหมคะก็แชร์ห้องนอนกันอะไรอย่างเงี้ยชั้นที่ขึ้นไปนอนจะรู้ไม่แน่ใจว่าชั้น4หรือชั้น5ซึ่งมันจะตรงกับยอดเมนเหมือนเราก็จะร้องช่วงกลางคืนใช่ไหมช่วงตอนเย็นๆอ่ะเราก็จะนั่งแต่งหน้ากันในห้องแล้วตอนนั้นแม่ก็ไปด้วยนี่ก็นอนแต่งหน้าอยู่คือนอนไปนอนมาแบบความเด็กอ่ะมันก็หันไปเรื่อยแบบอยู่ไม่นิ่งอ่ะแล้วก็หันไปเห็นเราอ่ะนอนริมหน้าต่างก็ไปเห็นตรงหน้าต่างอ่ะว่ามีคนนั่งอยู่ตรงริมหน้าต่างแล้วหน้าเหมือนเราเลยหน้าเหมือนแบบเหมือนเลยแต่ว่าที่ต่างก็คือหน้าขาวมากแล้วก็ปากสีแดงเป็นเด็กใส่ชุดนอนเราก็เห็นเขาใช่ไหมแล้วเราก็ช็อกมากแต่ว่าเหมือนเราโดนแม่สอนมาตลอดแล้วเพราะก่อนนั้นก็เคยเจอมาแล้วแม่ก็บอกว่าถ้าเจออะไรแบบเนี้ยให้นิ่งที่สุดอย่าให้เขารู้ว่าเราเห็นหรือต่อให้เขารู้ก็นิ่งทำเหมือนแบบว่าเรื่องปกติเหมือนเราเห็นคนนึงอะไรเงี้ยนี่ก็เห็นก็ช็อกก็มองอย่างเงี้ยแล้วก็หันหน้ามาแต่งต่อแล้วก็เรียกแม่ว่ามีแม่ก็บอกว่าไม่ต้องพูดแม่ก็เห็น ใช่แม่ก็บอกโอ้ขนลุกเรื่องนี้ขนลุกจริงคือพอบอกแม่บอกไม่ต้องพูดนี่ก็โอเคแล้วก็ทนอยู่งั้นอะแต่งไปเรื่อยๆสักพักนึงหันมานอนอยู่ตรงนี้คือนอนแบบหน้าชนเลยนะคืออย่างนี้เลยแล้วมองอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยแล้วแบบเข้าใจว่าหน้าขาวปากแดงอะแล้วคือหน้าเหมือนตัวเองคือช็อกมากแต่แบบมันทำอะไรไม่ได้ก็คือได้แบบตัวแข็งเลยอะแล้วแม่บอกว่าค่อยเล่านะแบบกลับบ้านก่อนให้กลับภูเก็ตก่อนแล้วก็ค่อยจัดการอะไรอย่างเงี้ยเพราะตัวเองเป็นคนภูเก็ตใช่ไหมคะ ใช่ค่ะใช่แล้วก็เราก็นิ่งอยู่อย่างนั้นจนก็ต้องทนนอนที่นั่นอะสุดท้ายเหมือนมารู้แม่บอกว่าเขาอะเหมือนจะเป็นเด็กคนงานก่อสร้างแถวนั้นที่อาจจะตกตึกหรือเป็นวิญญาณซัมติงที่จากวัดนั่นแหละแต่ที่งงคือทำไมหน้าเหมือนเราคือช็อกมาก ในรูปแบบนั้นหรือเปล่า ใช่โอ้คนลุกคือมันน่ากลัวมากที่แบบใช่ไงเล่าไปคนลุกไปนั่นแหละแบบมันน่ากลัวมากแต่ว่าเหมือนถ้าเป็นของ Doppelganger ของต่างชาติก็คือเขาจะถ้าเราเจอกันใช่ไหมถ้าหน้าเหมือนกันเจอกันก็คือเราจะหายไปแล้วเขาจะสวมเป็นเรา โอ้my god อันนั้นคือของต่างชาติ จริงไหมเนี่ยของจริงป่ะเนี่ย สุดท้ายก็กลับบ้านไปก็ทำบุญให้เขาน่ากลัวช็อตนอนข้างๆอ่ะ ใช่คือเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาตรงเนี้ยคือเห็นแค่หน้าต่างเขาน่ากลัวแล้วอะแต่แบบอยู่ดีหันปึ๊กแล้วอยู่ตรงเนี้ย วันนี้ มันช็อก โอเดซี่นอนที่ไหนกันนะคะเปิดไฟไปด้วยกันนะ
ขอไปด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าในชีวิตเนี้ยอยากเป็นคนได้หนึ่งคน อยากเป็นใครคะและเพราะอะไรคะบนโลกใบนี้เลยใครก็ได้ หนูอยากเป็นลิซ่าค่ะ แล้วหนูจะมาเต้นของเพลงออเดซี่เอาเราเลือกได้ไง ใช่ไหม เราก็อยากให้เขามองเห็นเพลงของเราถูกต้องไหม ก็คือพี่เขาเก่งด้วยแล้วก็สวยด้วยแล้วก็รวยด้วย ถ้ามีโอกาสสักเล็กสักนิดก็อยากเต้นด้วยกันเต้นด้วยกันใช่ อยากเป็นบอลนวัสค่ะ คือสิ่งแรกที่จะทำเลยนะจะเซ็นสัญญาจะเซ็นเลยเพลง3มาแน่ น้องจริงๆอยากเป็นใคร อยากเป็นเมแกนฟ็อกซ์ค่ะเขาสวยอ่ะ เหมือนอยู่นะคะ ยัง ค่ะเขาว่าสวยค่ะ อยากเป็น ตอนนี้พี่ซ่าอยากเป็นพี่หลิงค่ะหลิงคอใช่เพราะอยากตื่นมานั่งส่องกระจกสัก2 ชั่วโมงก่อน สวยจังเลยนะแล้วก็ออกไปทำกิจกรรมถ่ายรูปลงโซเชียลสวยอ่ะอยากหน้าสวยแบบพี่หลิง เอ็มว่าอยากเป็นใคร ส่วนตัวหนูเหรอคือจริงๆหนูอยากเป็นพี่บอนนี่เพราะว่าคือจริงๆชอบพี่บอนนี่อยู่แล้วเพราะเขาน่ารักแต่ที่อยากเป็นส่วนหนึ่งก็คืออยากอยู่ใกล้พี่เอมมี่ ไม่ใช่คือเนี่ยปลื้มพี่เอมมี่มากปลื้มมานานมากๆแล้วตั้งแต่แบบก่อนที่เขาจะแบบตัดผมปลื้มตั้งแต่ช่วงที่เขาเป็นแบบเอ็กซ์ตร้าใช่ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้มีซีรีส์เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วคือพอเราได้มาเป็นศิลปินเราก็มีโอกาสได้เจอบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยล่าสุดไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะว่าไปตามพี่เอมมี่มา คือแอบไปตามไงใส่หมวกใส่เสื้อคลุมทุกอย่างแล้วพอหนูไปถึงหน้างานปุ๊บอ้าวเอมม่ามาทำอะไรลูกแฟนคลับอยู่ๆทุกคนแบบเอาแล้วก็เลยบอกอ๋อหนูแวะมากินข้าวค่ะแล้วยืนรอพี่เอมมี่อยู่2 ชั่วโมงหนูก็ยืนรอคือตอนนี้คลิปยังอยู่ในโทรศัพท์อยู่เลยแต่ไม่กล้าลง แต่ถ้าชวนไปยืนรอมาไปกินร้านนี้รอครึ่งชั่วโมงเปลี่ยนร้านไหน คือจริงๆถ้ารอข้าว5 นาทีก็ไม่รอแล้วหิวแต่ว่าเพื่อพี่เอมมี่ก็ได้ค่ะบอกรัก ส่วนตัวเดฟเองถ้าเลือกได้อยากเป็นโรเซ่ค่ะ เราไปคนเดียวกันเลย คืออยากมีเสียงแบบเขาแบบที่ยูนิคมากแล้วก็อยากเกิดเป็นคนผมบอลที่ไม่มีคนดำเลย ก็ส่วนหนึ่งก็นั่นแหละประเด็นหลัก อยากเป็นตัวเองยังไม่อยากเป็นใครเลยรู้สึกตอนนี้ใช้ชีวิตโอเคแล้ว ไม่เพราะว่าตอนนี้เขาอยากเป็นตัวเองถูกแล้วเพราะตอนนี้เขาขึ้นแท่น CEO ร้านสปายังไงล่ะ ขอบคุณมากนะป้าโอ้โหใครปล่อยคิวเดี๋ยวพี่ให้ทำฟรี10 ครั้งลูก แต่จริงๆไม่อยากเกิดเป็นมนุษย์อะค่ะเพราะว่ารู้สึกแบบ เหนื่อย แล้วอยากเป็นแมว ตอนนี้ก็ไม่ใช่นะเขาเหมือนนางฟ้ามากคิมิโนโตะอิโกอินะเดดาวาดิโด สาวดีกว่าอย่าร้องเลย หลบลิขสิทธิ์ให้ค่ะอันนี้ เปิดสาวดีกว่าพี่อยากเป็น อะไรอยากไงเราอยากเป็นอะไรบอกเมื่อกี้ไม่อยากเป็นมนุษย์อยากเป็น คือหนูมาที่ใช่ไหมคะแล้วเห็นเขาสาวแล้วคือมันเขินไงคือแบบยังพูดกับพี่ทีมงานเลยค่ะพี่แอมคือหนูว่าหนูถ่ายไม่ได้สาวๆเยอะเกินที่นั่งกลางเลยเหรออย่างเงี้ย นั่งในใจก็ได้ แล้วนั่งเลยนั่งเนี่ย เล่นซะด้วยดิ เกิดอยากเป็นอะไรใช่ไหมคะวันเดียวใช่ไหมคะอยากลองเป็นแบบของขวัญนะคะของขวัญก็คือหมาของเขาเองใช่อยากรู้ว่าแบบการใช้ชีวิตแบบอย่างคนเนี่ยเข้าชักโครกยังต้องกดชักโครกใช่ไหมคะแต่ของขวัญเนี่ยฉี่จะอึคืออยู่อย่างนั้นเลยคือจะสะบัดตูดกินข้าวอะไรเงี้ยคือนอนคือแบบได้หมดก็เลยรู้สึกว่าอยากเกิดเป็นคนที่แบบไม่คิดอะไรว่าวันนี้ต้องตื่นมาทำอะไร ใช้ชีวิตอนาคตยังไงอยากลองแบบสมองโล่งๆบ้างเนี้ยค่ะ ไอเดียน่าสนใจนะอยากเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเองคืออยากรู้ว่า ความรู้สึก มันคิดยังไงกับเราอ่ะ ใช่อยากรู้ว่าแบบมีความสุขไหมวะตอนนี้ในชีวิตไม่อยากรู้ว่าอยากเปลี่ยนแน่ แนวเรารำคาญเราไหมอย่างเงี้ย แม่จะกับพวกกี่โมง ไม่เหลือนะ จากดูจากการถีบแต่ละครั้งที่อุ้ม อยากรู้ว่ากลับบ้านไปมันจะแบบเอสเตอร์อย่างเงี้ย แล้วเขาจะรู้สึกว่า มาใหม่ ฟังออกไหมหรือว่าจริงๆแล้วเขาพูดได้แต่เขาไม่ยอมพูด ฉันรู้นะว่าแกพูดได้ ฉันจะไม่บอกใคร ไม่บอกใครพูดออกมา
มาหาจ้ะหิวแล้วจ้ากลับมาก่อนหิวจ้าก ลับมาเติมข้าวเดี๋ยวนี้ เติมข้าวเสร็จแล้วก็ออกไปซะฉันอยากอยู่คนเดียว แต่ว่าพี่โอเอ๋เนี่ยอันนี้เป็นพิธีกรเลยเนี่ยคือแบบเขินสาวๆเพราะพี่เคยชอบสาวๆหรือเปล่า ไอเราก็ทำการบ้านมา ปวดหัวเลยอ่ะ ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้มีไหมคะ ใช่นะคะ มีคนที่ยังแอบชอบอยู่ไหม ถ้าแอบชอบในเชิงแบบอย่างนั้นไม่มีแต่ถ้าเกิดว่าปลื้มชอบอะไรอย่างเงี้ยจะชอบดูแบบผู้หญิงกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันนะคะมันดูน่ารักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกันหรือว่าคนคุยกันอย่างเงี้ยจะชอบดูมากจะชอบกดติดตามแบบเอาIG หลุมอย่างเงี้ยไปติดตามเขาแบบเป็นแบบหญิงไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นคู่ทอมผู้หญิงก็ได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยชอบมากใช่ครับแต่ส่วนใหญ่จะชอบดูผู้หญิงมากกว่า เหมือนกันเลยชอบผู้หญิงที่แบบผมเธอรัก เฮ้ยเจนนี่เฮ้ยนี่ไง ผมยังอยากให้ผมรอนดิ รอนคลาย40 โอเอสเปเชียล แล้วก็กางแขนแล้วก็ดัน พร้อมขาขวา ขวา ซื้อฝา เด้ง ซ้าย แล้วก็พร้อมมือ ครับ ขึ้นมา ซื้อ ขึ้นมาแล้วก็เก็บ ไป แล้วก็ก้าว3 ครั้ง ครับ ก้าว3 ครั้ง 1 2 3 เสร็จปุ๊บโพ โพสขวา2จังหวะโพสอะไรก็ได้ โพสอะไรก็ได้ โพสเสร็จปุ๊บแล้วตั้งขาปุ๊บเป็นผีเสื้อวิกับบัตเตอร์ฟลายใช่แล้วก็ next to me ใช่แล้ว ได้ไหม ง่ายมากคือแบบถ้าแบบติ๊กต็อกเกอร์เต้นตามได้ ใช้จริตก็จริงๆแล้วก็เต้นอะไรก็ได้แล้วก็แบบแค่มั่นใจเนาะ ใช่ ใช่ไหมคะแต่ลองดูก็ได้ค่ะ โอเค ไม่ซ้อมไม่หรอเราไม่หรอ เขามา Darling from me They sayเป็นครึ่งเธอนะ baby They say please Be a butterfly next to me ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้เพลงน่ารักมากเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณสำหรับท่าเต้นนะคะ ก็คือเต้นง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเต้น challenge กันได้นะคะ แล้วก็แฮชแท็กได้ที่ Odyssey Challenge ค่ะ แล้วก็ติดตามได้ทาง Odyssey_official ค่ะ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเอสเปเชียล ก็เห็นแบบเต้นๆไปก็อยากเต้นบ้างสอนได้ไหมคะ แต่ไม่มีพื้นฐานเลย ง่ายมากจริง ง่ายมาก ๆ ใช่ไหมคะ ง่ายมาก แต่เหงื่อแตกแล้ว เงิ นะ นแต่เอ้ย เหงื่อแตก ถ้าได้ไงนะ ท่าแรกในเพลงก่อนที่จะเข้าท่อนฮุกใน challenge ของเรา ครั มัน บ จะมีจังหวะอยู่จังหวะหนึ่งจังหวะปิ้ว ปิ้ว ใช่ เดี๋ยวต้องรอฟัง จะเป็น ปิ้วปิ้วปิ้ว เราทำแล้วดูตลกเนาะเขาทำแล้วแบบดูแบบน่ารักขี้เล่นอะไรเงี้ยขอโทษ เธอบอกเราเท่เขาไม่ทำอะไรเลยเธอบอกน่ารัก ฟิลแรก